Sing, oh how I love Jesus. Welcome you all here this evening. อยากจะกล่าวยินดีต้อนรับทุกท่านที่ได้มา and สอนไม่แปลให้เหรอเขาแปลอาจารย์คิดเหรอวันนี้เป็นอาจารย์คิดเหรอแปลคนแปลให้ด้วย I want to invite Pastor Opposite to come and have the opening prayer for us. อยากจะเชิญอาจารย์อภิสิทธิ์มาอธิษฐานเปิดประชุมให้อธิษฐานขอพรจากพระเป็นเจ้าด้วยกันครับข้าแต่พระบิดาเจ้า Father in heaven เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักของพระองค์ Thank you for your love ที่พระองค์ทรงรักเราทั้งหลายอย่างมากมาย You love us so much และทรงประทานโอกาสพิเศษให้เราได้มีโอกาสอยู่ร่วมกันเช่นนี้ You've given us this special opportunity to be together here เพื่อจะรับฟังพระสุรเสียงของพระองค์ To hear your voice ซึ่งเราเชื่อว่านี่เป็นข่าวสารในยุคสุดท้ายที่เราทั้งหลายจะต้องเรียนรู้ Believing this is a special message for the last days that we should know เพื่อเราทั้งหลายจะได้มีความสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง so that we can have happiness and healthy strong bodies และมีความพร้อมที่จะต้องรับการเสด็จกลับมาของพระเยซู being more prepared to receive you at your second coming ขอพระองค์ได้ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าสัมผัสและอวยพรเราทั้งหลายเข้าใจในข่าวสารที่จะรับฟังด้วย May your Holy Spirit bless us with understanding of the message that we will hear และอวยพรให้เราทั้งหลายมีความสุขตลอด
รายการคืนนี้ And please help us all to have happy, peaceful hearts as we listen. อธิษฐานขอพรจากพระองค์และอวยพรทุกคนในนามพระเยซูคริสต์เจ้า Pray this in Jesus' name. Amen. Good evening, everybody. สวัสดีตอนเย็นพี่น้องทุกคน Did you have a good day? ทุกคนมีวันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนไหมครับ Okay, how many of you drank water today at the right times and the right amounts? มีกี่คนที่ตั้งใจที่จะกินน้ำแล้วก็ทำจนได้ในเวลาและอัตราที่ข่าวสั่งไว้ How many of you tried your very best? มีกี่คนที่พยายาม How many of you were able to walk today for over 30 minutes? มีกี่คนที่ได้เดินเกิน30 นาทีในวันนี้ Okay, oh, this is something that we need to make an effort to do. นี่เป็นสิ่งที่เราควรจะพยายามทำให้ได้ Especially during the daytime when the sun is shining, at least get half an hour. โดยเฉพาะเวลากลางวันเมื่อแดดกำลังจะส่องลงมาขอให้รับแสงแดดประมาณ30 นาทีอย่างน้อย Okay, how about sleeping? และ 9 การ p.m.? นอนหลับใครที่เข้านอนตอน3 ทุ่ม 9 p.m.? Oh, only one person. Oi. มีแค่คนเดียว Okay, so if you want to go to sleep by 9 p.m., you need to prepare around 8 o'clock to 8:30 so you can go to sleep by 9 p.m. ก็คงจะตระหนักได้แล้วว่าเราต้องเตรียมที่จะเข้านอนตอนเวลาสัก2 ทุ่ม2 ทุ่มครึ่งถ้าจะนอนเวลา3 ทุ่มจริง And at 9 o'clock, if you feel like you just aren't sleeping, can't fall asleep, it's okay. Just close your eyes and lie still. And as you rest, you'll have the same benefits. ก็ถ้าคุณนอนไม่หลับขอให้อยู่บนเตียงแล้วก็นอนนิ่ง แล้วก็จะรับประโยชน์คล้ายๆกันหรือเหมือนกัน Sleeping. How we need to prepare. Yes. So as you are lying down, oh yeah, I was going to tell you this. You have a hard time falling asleep, close your eyes, lying down, and start breathing. Breathe in through your nose, and breathe ถ้า deep breathing. In ถ้า and นอนไม่ out. หลับก็ลองหายใจเข้าทางจมูกแล้วก็หายใจออกทางปาก And the breathing should not be from your chest, but instead from your diaphragm. หายใจจากท้องจากไดอะแฟรม Okay, I'm gonna show you how. Okay. So when you're lying down, you're breathing in through your nose, and as you're breathing in, your stomach should go out. Okay, so watch my stomach. เมื่อหายใจเข้าท้องคุณจะขยาย Okay, so you ไม่ can ใช่ see it ปอด coming ข out. ยายแต่ท้องคุณ Hold จะ it, and then when you breathe out, you're gonna pretend like you have a straw, and you breathe out through the straw. เมื่อจะหายใจออกก็ค่อยๆโปรยลมเหมือนกับทำริมฝีปากเหมือนกำลังดูอะไรมีหลอดนะ So when you're breathing in, you are inflating the balloon, and when you're breathing out, you are deflating the balloon. ก็เปรียบเสมือนกำลังเติมลมในลูกโป่งในท้องแล้วก็ค่อยๆโปรยลมออกจากลูกโป่งนี้ You put one hand on your belly and one hand on your chest, and make sure that your chest is not rising. เอามือข้างห Make นึ่ sure ง your belly is วางที่หน้า rising. อกแล้วก็อีกข้างหนึ่งที่ท้องแล้วก็ดูให้ได้ว่าท้องเท่านั้นที่กำลังขยายไม่ใช่ Okay, so let's practice. One hand on your chest, one hand on your stomach. โอเคเราลองจับทั้งสองนะครับ So you're gonna breathe in through your nose หายใจเข้าทางจมูก in 5 seconds, and then we're gonna hold it. By that time, your stomach should come out like a ก็ balloon. จะกั้นหายใจสัก5 วินาทีแล้วก็ค่อยปล่อยนะครับ Okay, ready? You got your balloon? Hold it. Your balloon is out there. Okay, now you're gonna breathe out. ลูกโป่งก็ใหญ่แล้วแล้วค่อยปล่อยนะครับ Okay, so if you do that, you are going to
have a stronger diaphragm, and your lungs are going to be able to be filled to capacity with oxygen. ก็ถ้าทำอย่างนี้ประจำก็จะมีไดอะแฟรมที่แข็งแรงขึ้นแล้วก็ปอดก็จะชินกับการขยายเต็มที่ในการรับอากาศ When we practice this deep breathing, then we won't have to do this breathing in through your nose and out through your mouth. You can just breathe in and out through your nose. Still doing the deep breathing. ก็ถ้าจะหายใจลึกๆก็บางครั้งก็หายใจเข้าและออกทางจมูกก็ได้ So then wherever you are, at any time, you can do the deep breathing in and out through your nose. เพื่อไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนเวลาไหนเราจะหายใจเข้าออกทางจมูกได้เหมือนกัน Okay, so you learned one more tip today? ฝากไว้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ Okay, we're going to watch a testimony about a lady who had 3 different diseases: cirrhosis of the liver, bladder cancer, and diabetes. ต่อไปเราจะดูคำพยานของผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นโรค3โรคในเวลาเดียวกันคือตับแข็งแล้วก็มะเร็งถุงปัสสาวะแล้วก็โรคเบาหวานนะครับบอกชื่อตัวเองบอกว่ามี3โรคด้วยกันตับแข็งประมาณ 3-4 ปีจบเดี๋ยวเรามีเดี๋ยว You can at least hear the emotion. yes เขากำลังร้องไห้อยู่แล้วก็บอกว่ามีมะเร็งถุงน้ำปัสสาวะที่เกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งก็지인의 소개로 이 패널에 왔습니다. 저는 질병을 3개나 가지고 있습니다. 당근하고 3-4년 됐습니다. เป็นโรค 건강함이 있고 재벌이 찾았습니다. 건강함 재벌이 실패. เขาเป็นโรคมะเร็งในกระเพาะปัสสาวะแล้วเคยได้ยินว่ามะเร็งแบบนั้นก็จะถ้าหายแล้วมันก็จะกลับมาอีกใน 70-80% ของรายคนที่เคยเป็น 10%가 된다고 합니다. นอกจากนั้นก็เป็นโรคเบาหวานหนักเพื่อนที่แนะนำให้รู้จักศูน 지인의 ย์สุข 소개로 ภาพเด็ก 왔습니다. เขาได้มาเพราะเพื่อนคนนั้น 3개월 있다가 또 병원에 ชีวิตประจำของเขาต้องเข้าโรงพยาบาลทุก3 เดือน 이렇게 살아왔습니다. 그런데 ก็ 저는 ยากเกินที่จะทนได้บางครั้ง 힘든 일이었습니다. 그래서 이제 지인의 เพื่อนแนะนำให้รู้จักเบลเซลเขาได้เข้าชมเว็บไซต์ แล้วก็เมื่อไปรับการสัมภาษณ์ครั้งแรกนั้น เขาได้อธิบายปัญหาทางสุขภาพอีกทุกอย่างที่เขามีอยู่แล้วก็เขาเป็นอะไรก็มีระดับไขมันในเลือดที่สูงด้วยไฮเปอร์ลิพิดีมีศาสนาจารย์ที่รับฟังปัญหาของเขาก็แนะนำให้เขาเริ่มงดอาหารแล้วก็กินแต่น้ำตั้งแต่วันแรกเป็นต้นไป 살이 좀 많이 쪘습니다. ตอนนั้นเขามีน้ำหนักมากกว่าตอนนี้ แล้วถามว่าจะต้องกินแต่น้ำกี่วันด้วยกัน 까지 이제 금식을 하니까 이러니까 한 3일 되고 เพราะว่าก็ลองสัก3 วันก่อนแล้วก็ดูว่าสภาพร่างกายโอเคไหมแล้วหลังจากนั้นขอพิจารณาว่าจะอดอาหารต่อไปหรือเปล่าเขาก็เลยกินแต่น้ำ3 วัน 참 하기 힘 คือ
สิ่งติดนิสัยของเขาคือเขาชอบกินอาหารมากจนเกินไป ก็เลยการอดอาหารเป็นสิ่งที่ยากมากสำหรับเขา 우리나라 세상에서 너무 힘들고 이런 거죠. 그래서 이제 หลังจากที่กินแต่น้ำ3 วันเขาก็กินแต่ผลไม้ แล้วก็สามีของเขาก็กินแบบเดียวกันกับเธอ 책임을 좀 우리가 같이 하자고 해서 같이 했습니다. 그리고 이제 금식하는 เมื่อเขาอุดกินแต่ผลไม้เขาก็ออกกำลังกายด้วย 다리에 근육이 คือเขา 붙어야 บอกว่ากล้ามเนื้อต้องแข็งแรงเพื่อจะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดให้ลดลงแล้วเมื่อเขาไปถึงเบเทลตอนแรกระดับน้ำตาลในเลือดประมาณ380แล้วเขาเข้าศูนย์แล้วก็พบอินซูลินพอใช้ประมาณ3 เดือน 올때 380이 나왔어요. 그 인슐린을 5개 가지고 약을 3개월분을 가지고 이리 들어왔어요. แต่เขาขอให้เขาหยุดใช้อินซูลินนั้น แล้วก็ยาทุกประเภท 그걸 끊으라고 하더라고요. 그래서 저로서는 참 เขาก็งงเขารู้สึกงง เพราะว่าหมอของเขาที่เป็นหมอทางอะไร ปัจจุบันแผนปัจจุบันนี้ก็สั่งให้กิน เพราะว่าสภาพร่างกายของเขาก็แย่มาก 이 주는 약인 후에 과연 이 당뇨가 이래 높은데 끊어도 되겠는가 싶고 เขาสงสัยว่ามันจะโอเคไหมถ้าจะหยุดเขาก็ลังเลแล้วก็คิดกับตัวเองว่าไหนๆฉันก็อยู่ที่นี่ฉันก็ควรจะไว้ใจเขาแล้วก็มอบให้ทุกสิ่งอยู่ในการดูแลของเขา 쓰였어요. 그러나 여기에서 하시는 거니까 이제 그럼 모든 걸 공유하자. 그래서 전사는 약을 끊고 แล้วก็ถามสิทธิพิบาลว่าจะถามสิทธิพิบาลว่าจะโอเคไหมถ้าฉันจะอยู่กินยาอย่างสิ้นเชิงสิทธิพิบาลก็ตอบว่าให้เราเชื่อและไว้วางใจในพระเจ้ากับทุกสิ่งเขาก็เลยตัดสินใจว่าจะไว้ใจพระเจ้าแล้วก็ตามคำแนะนำของคนที่นั่นเขาก็เลยไม่ได้กินยาเลย 의사가 한 3일 หลังจากนั้น3 วันสามีของเธอเป็นหวัดประมาณ10 วันแล้วหลังจากที่สามีเป็นหวัด10 วันผู้หญิงคนนี้เริ่มที่จะนอนหลับได้สบายเพราะอะไรก็ไม่รู้ 우리 아저씨가 감기가 왔어요. 아우 10일 동안에 엄청 제가 잠을 못 잤어요. 그래서 하루에 운동을 한 เขาก็ออกกำลังเยอะพอสมควรประมาณ 3-3 ชั่วโมงครึ่งต่อ1 วัน 12시간 하고 식사나 운동을 좀 잘 했어요. 그리고 그때 이제 우리 아저씨가 감기가 끝 ในเมื่อสามีของเธอกำลังจะหายจากหวัดนั้นเขาก็นอนหลับดีแล้วก็โรคเบาหวานของเขาเริ่มจะดีขึ้น 그래지고 그리고부터 잠을 자고 이러니까 당뇨가 이제 제 위치로 가더라고요. 그러니까 저로서는 เขารู้สึก 엄청 ดีใจมาก 이 당뇨로 เคยทน 인하여서 ทุกข์โรคเบาหวาน 13 ปีมานี้ 당뇨로 인하여서 แล้ว 내가 เบาหวานก็ทำลายตับของเขาด้วย 그래서 이제 แล้วการเห็นอาการดีขึ้นในเรื่องเบาหวานอย่างเดียวก็ทำให้เขารู้สึกก็ขอบคุณแล้วก็รู้สึกว่าได้รับพระพรมากแล้ว 이것만 해도 내가 감사할 일이고 참 축복받았다는 การไปศูนย์สุขภาพนั้นก็เป็นพระพรอย่างยิ่ง 했어요. เขาก็โทรไปเรียกเพื่อนที่แนะนำให้ไปเบเธลแล้วก็ขอบคุณเขาที่พาเขาไปรู้จักเขาบอกว่าโรคเบาหวานกำลังดีขึ้น 당뇨가 지금 제자리로 가고 있습니다. 당뇨가 지금 오늘 아침에는 บอกว่าเมื่อเช้านี้เองระดับน้ำตาลในเลือด 94 เอง 14가 나왔어요. และเพื่อนฉันก็ดีใจด้วย 엄청 좋아하시더라고요.
그래가지고 หลังจาก 이제 นั้น 나도 ระดับน้ำตาลก็ 94 บ้าง 105 บ้าง 110 บ้าง 뭐 110. 뺀 그 버그 중간에서 뭐. 정상 위치에서 맴도더라고요. 그래서 엄청 기쁘고 근데 그때 เวลานั้นเป็นต้นไปเขาก็มีรู้สึกว่ามีกำลังใจในตัวเขา 힘이 솟기 시작했어요. เขาตระหนักว่า 있기에 เพราะศูนย์สุขภาพนั้น 자연으로 도착하자 하는 อ่าเขารู้อยู่ว่าคนหลายคนว่าเราต้องปรับสู่ธรรมชาติวิธีธรรมชาติ 그러면은 나도 지금부터 เขาเข้าใจด้วยตัวเองแล้วเขา 그때부터 ตระหนักว่าเขาต้อง 했어요. เปลี่ยนชีวิตของเขาเองด้วยความคิดการคิดของเขาก็เปลี่ยนไปแล้วก็การอธิษฐานของเขาก็ 기도도 เปลี่ย 바꿨어요. นไปเช่นกัน 그래가지고 เขาเคยอ 나는 ธิษฐานว่าพระบิดาเจ้าข้าทำไมพระองค์ปล่อยให้ฉันเป็นโรคนี้นี่เป็นเหมือนหนามที่ทนยากจริง 내 병을 왜 나에게 이런 가시를 줘가지고 이렇게 힘들게 합니까? 원망만 하고 자지. ๆเขารู้สึกเหมือนกับโกรธแล้วก็อะไรรำคาญ 결함도 오고 참 이랬어요. 그래서 이제 그때부터 기도를 하고 จากเวลานั้นเป็นต้นไปการอธิษฐานของเขาก็เปลี่ยน 갈때 찬송가를 ในเมื่อเขาจะเดินออกกำลังขึ้นภูเขานั้นเขาจะร้องเพลง2-3 เพลงที่เขาชอบอย่างเช่นLord Should be cold. Hold my hand พระองค์เจ้าข้าโปรดจับมือฉัน 주여 있음 잡아주소서. หรือฉันตื่นไหลกับพระคริสต์ 내가 그리스도와 함께 어, 네, 십자가에 네. 쫓나니 ที่เขาชอบนะครับ 세계를 ร้อง 또 내려오는 เมื่อเขาจะเดินลงมาจากภูเขานั้นเขาจะร้องเพลงชุดเดิม 그 찬양 또 반복해서 세계를 อี 해요. กครั้งหนึง 그리고 물론 저 노래 들어보신 분들도 ก็น่าจะมีบางคนที่นั่นที่ได้ยินเขาร้องเพลงระหว่างการออกกำลัง 그렇게 합니다. เขาจะร้องดังสุดกำลังปอดของเขา แล้วหลังจากนั้นเขาจะหลังจากที่ไม่มีอะไรอื่นที่จะร้องได้เขาก็จะหยุดแล้วก็อธิษ 가서 ฐาน 이제 간절한 곳에는 또 말이 없어요. 그러면 이제 기도를 해요. 그러면 이 기도를 하면 이 แล้วเมื่อเขาอธิษฐานเขาไม่สามารถที่จะมองทานหน้าตาไม่ใช่เล่นตาของตัวเอง 안 보여요. 네. ทำไมเพราะว่าเขาเห็นภาพชีวิตที่ผ่านมาของเขาเสมือนเป็นหนังก็เห็นวิถีชีวิตที่เขาดำเนินอย่างคนโง่ 아무것도 필름처럼 지나가고 어디서 살았고 พระเจ้าตรัสว่าร่างกายนี้เป็นเหมือนวิหารของพระเจ้า แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ดูแลรักษาวิหารนั้นอย่างถูกต้อง 하나님 이제 몸에 제 몸으로 하나님이 성전이라고 했는데 이 몸을 함부로 한 것이 죄스럽고 그래서 한정한테 고생하면 เขารู้สึกเสียใจที่ทำผิดแบบนี้กับพระเจ้า แล้วก็เมื่อเขาจะหาที่เงียบเขาจะเหมือนกับถูกนำไปที่นั่นเพื่อจะอธิษฐาน 기도가 되더라고요. 그러고 나서 이 생각이 얼마나 แล้ว 기뻐서 เขา 즐겁고 ชอบเวลาที่เขาใช้ที่เดินจะการออกกำลังขึ้นลงเขานะ 일어나기가 싫어요. เมื่อเขากลับบ้านมันเป็นช่วงเวลาที่ยากเพราะอะไรผมอ่านไม่ทันโอเคแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเขาอยากให้โรคเบาหวานดีขึ้นเขาจะต้องออกกำลัง 당뇨를 낮추려 하면은 운동을 해야 되고 간을 낮추려 하면은 운동 Yeah, I think I'll just summarize because it's taking up a lot of time. So บอกว่าคำพยานนี้หรือผู้แปลคนนี้กำลังใช้เวลาเยอะเลยขอสรุปแทนนะ because of the translation, it's gonna take our full hour. ไม่ Sorry. ใช่เวลาตลอด And it's a long video too, sorry. So we'll just cut it short. So she had those 3 diseases, เขาเป็นโรคสามแบบ but โรคนั้น when she went to Bethel, then she got to
live the lifestyle, the healthy lifestyle. แล้วเมื่อเขาไปเบเธลเขาดำเนินชีวิตที่ถูกต้องตามที่เขาแนะนำ After a month or two, she went back to the hospital to get her checkup. หลังจาก1 เดือนเขาไปหาหมออีกครั้งหนึ่งเพื่อจะตรวจสุขภาพเช่นเคย And she had to go to each of the different departments to get, the different results from the liver department, from the diabetes department, from the other one, bladder department. แล้วก็ต้องไป3 แผนกในโรงพยาบาลเพื่อจะเช็คทุกโรค Every time she had to go to get a checkup, she had to get 6 vials of blood drawn from her. ทุกครั้งที่จะไปหาหมอเขาจะต้องเจาะเลือด6 หลอด And in the past, when she went to get the blood drawn, oh, it was so difficult. A little bit would come out, and then the nurses were trying to get more and more, but it would not come out. คืออันนี้ที่ไปการเจาะเลือดของเขามันยากก็จะเจาะแล้วก็รอแค่ไหนก็ได้แค่นิดเดียว But this time, after her experience at Bethel, the nurses put the tourniquet there and stuck in the needle, and the blood was coming out so fast, the nurse had to quickly get the vials one after the other to keep up with the blood squirting out. หลังจากที่กลับมาจากเบเธลเจาะเลือดง่ายมากแล้วก็พยาบาลต้องรีบเอาหลอดมารับเลือดที่กำลังออกมาอย่างรวดเร็ว And the nurses didn't know who she was, and she said, "Oh, I wish all of our patients had blood like yours." แล้วพยาบาลก็จำไม่ได้ว่าผู้หญิงคนนี้คือใครแล้วก็เขาก็ชมแล้วก็บอกว่าอยากให้คนไข้ของเราทุกคนมีเลือดดีอย่างคุณ She just chuckled to herself because she knew how difficult it was before. แล้วก็หัวเราะในใจเพราะจำได้ว่ามันเคยยากมากเพียงไร She went and got everything examined. Her sugars had gotten almost to be normal. แล้วเมื่อเขาเช็คระดับเลือดระดับน้ำตาลในเลือดมันก็ปกติหมด And she went to get her results regarding her bladder, and they said it was looking really good, really healthy. แล้วก็เมื่อไปตรวจกระเพาะปัสสาวะก็ดูดีเหมือนกัน And as she was, they were doing some kind of scan, and typically when they would do the scan, if something would come up, like a cancer would come up, you could hear them tap and click the photo, saying, "Okay, here's the cancer, here's the cancer, here's the cancer." But during that time, she didn't hear any clicks. คือที่เคยไปตรวจแล้วก็หามะเร็งในตัวทุกครั้งที่หมอเคยเจอก็จะถ่ายรูปจากหลายมุมมองนะแล้วก็เขาชินกับเสียงคลิกคลิกคลิกการถ่ายรูปเยอะแยะมากมายแต่เมื่อไปตรวจครั้งนี้หมอเขาไม่ได้ยินเสียงคลิกอะไรเหมือนกับหมอหาอะไรไม่เจอ Finally, she went to consult with a doctor, and the doctor said, "Okay, ma'am, you can smile now." แล้วเมื่อไปฟังผลสรุปหมอบอกว่าคุณยิ้มได้สบายแล้ว Your health looks excellent. บอกว่าสุขภาพของคุณก็ดีมากแล้ว What did you do to get these kinds of changes in your body? แล้วก็ถามว่าคุณไปทำอะไรมาที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงนี้ในร่างกายคุณ She said, "I went to the mountains somewhere, you know." เขาก็ไม่อยากจะพูดถึงศูนย์นั้นเขาก็เลยบอกว่าไปเที่ยวตามภูเขา And he said, "Okay, well, keep taking this medication that I'm prescribing you, and exercise a little bit more." แล้วหมอก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวให้กินยาปกติอย่างที่สั่งไว้แล้วก็ให้ออกกำลังต่อไป So she couldn't say, "Yes, I will take the medication," because she was not taking the medication at all. เขาพูดไม่ออกว่ากำลังทำอะไรไม่กล้าก็เลยยิ้มแล้วก็ And she couldn't say no, because then he would get angry, so she just kind of ไม่ smiled. กล้าบอกหมอตรงๆว่าฉันจะไม่กินยาต่อไป So even though she had gotten the written prescription, she didn't fill it, she didn't get the medications. เขาก็เลยรับใบสั่งเหมือนที่เคยรับจากหมอแต่ไม่ได้ไปเอายา Following God's way, she didn't have to take the prescribed medicine. คือเมื่อเขา
ดำเนินชีวิตตามแผนของพระเจ้าจะดูแลสุขภาพไม่จำเป็นต้องกินยาเหล่านั้น Now, this does not mean that you should stop all medicines at any time. ฉันไม่ได้หมายความว่าทุกคนควรจะหยุดยาทันที But there are certain medications, such as medicine for diabetes and hypertension. แต่ว่ามียาบางประเภทที่จะรักษาโรคเบาหวานกับโรคความดันโลหิตสูง Cholesterol, the lipidemia, blood thinners, คอเลสเตอรอลกับยาที่จะทำให้เลือดอะไรจางลงหรือ If you are following what we're teaching you, and especially doing fasting, you are not going to need to take those medications. คือถ้าเรากำลังกินอย่างที่เขาแนะนำโดยเฉพาะถ้าเรากำลังอดอาหารเราไม่จำเป็นต้อง You can just close it. กินยาดังกล่าวนั้น When you are eating healthfully, then your the diet that you're following, the water that you're drinking, will take the place that will do the same work that the medication is doing. ถ้าเรากำลังกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพจริงๆอาหารนั้นจะทำบทบาทของยานั้น Especially if you're taking insulin or medicine for diabetes and you are doing fasting, it's very dangerous to continue taking the same amounts of medication while fasting. โดยเฉพาะอินซูลินถ้าเราเป็นเบาหวานกินอินซูลินแล้วก็เราจะไปอดอาหารแล้วก็กินอินซูลินมันอันตรายมาก Because if you are following the health principles of fasting and drinking water, but you're taking the medication for insulin and diabetic medication, it could cause your blood sugar to drop, and that hypoglycemia could cause even death. คือถ้าเราออกกำลังแล้วก็กินดีๆหรือก็อดอาหารแล้วก็กินอินซูลินระดับน้ำตาลในเลือดของเราก็จะตกต่ำมากถึงตายก็เป็นได้นะครับ So people who are diabetic, we ask them to keep a candy or some kind of sweet fruit close by in their pocket, in their purse, or somewhere nearby, because if they suddenly become hypoglycemic, they can just put a little bit of candy, a little bit of a sweet fruit, and their blood sugar will come up to normal. เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเบาหวานที่จะเริ่มอดอาหารหรืออดอาหารธรรมดาเราแนะนำให้เขากินผลไม้แล้วก็ถืออะไรลูกอมไว้กับตัวตลอดเพื่อถ้าน้ำตาลลดลงก็จะได้ Now this week-long health series that we're experiencing this week is a little bit different from the regular Maker Heal seminar. ขอให้เราเข้าใจว่าสิ่งที่เรากำลังปฏิบัติในตอนนี้ก็ต่างกันนิดหน่อยจากสัมมนา The Maker Hills ธรรมดาที่เขาจะจัดตลอด10 วันแล้วก็อยู่ด้วยกัน Usually, we are somewhere living together for 10 days, like at a retreat center, and for 10 days, we experience many things. ตามปกติThe Maker Hills จะพาคนที่ร่วมสัมมนานั้นไปที่รีสอร์ทหรือไปที่ใดที่หนึ่งซึ่งเขาจะพักเขาจะนอนเขาจะกินด้วยกันตลอด10 วัน We sleep in the same place, we eat together, we listen together, we learn together, we exercise together. กินด้วยกันเรียนด้วยกันออกกำลังกายด้วยกันฟังเรื่องของกันและกัน And usually what we do is when people come, we consult with each person and we recommend a number of days to do fruit fasting. แล้วก็ตามปกติทุกคนที่เขาร่วมสัมมนานั้นเขาจะให้คำปรึกษาเป็นส่วนตัวกับแต่ละคนแล้วก็จะวางแผนที่ถูกต้องสำหรับคนนั้นรวมถึงการกำหนดจะอดอาหารกินแต่น้ำหรือกินแต่ผลไม้กี่วันตามความจำเป็นของแต่ละคนไม่เหมือนกัน But because this is not a typical seminar, I did not have you do the fruit fasting. แต่เนื่องจากว่าเราที่นี่เราไม่ได้จัดแบบรูปแบบปกติของที่นี่ก็เลยไม่ได้ให้ทุกคนกินแต่ผลไม้อย่างเดียว And in fact, for the evening meal, we usually only serve fruit. ตามปกติ The Maker Hills จะเลี้ยงอาหารเย็นมีแต่ผลไม้อย่างเดียว
Because we want to make sure that the evening meal is very light so that your food can finish digesting before going to sleep at night. เพื่อจะมั่นใจได้ว่าอาหารที่กินผลไม้ที่กินในตอนเย็นนั้นมันก็จะรับการย่อยจนหมดแล้วจะได้เข้านอนตรงเวลาแล้วก็จะนอนดี Well, we wanted you to taste the healthy foods, and so we decided to prepare the meals for the evening meals for you. แต่เนื่องจากว่าเราอยากให้ทุกคนได้มีประสบการณ์กับกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพแบบปกติธรรมดานั้นเราก็เลยเลี้ยงอาหารปกติธรรมดาของเรา Has the food been tasty? อาหารก็กินได้ไหมครับอร่อยไหมครับ I hope that's not tempting you to eat too much. ว่า Oh. ทุกคนไม่ได้แพ้กันทดลองให้กินเยอะจนเกินไป It has been bothering my conscience. I thought maybe I better just serve them fruit. คือจิตใต้สำนึกของเขาก็บอกตัวเองว่าบางทีฉันทำผิดบางทีฉันควรจะให้เขากินแต่ผลไม้เหมือนเดิม So please help me not to regret it and control your นะ portions. ขอโปรดอย่าให้เขาต้องนึกเสียดายที่เขาไม่ได้เข้มงวดกับเรานะครับให้เรากินพอเหมาะนะครับ But really, for people who are of average weight or overweight, eating only fruit for dinner is a practice that you can follow for the rest of your life. แต่ว่าสำหรับคนที่มีน้ำหนักแบบปกติหรือน้ำหนักมากกว่าปกตินี้การกินแต่ผลไม้สำหรับอาหารมื้อเย็นนี้เป็นสิ่งที่ดีที่น่าจะนำไปใช้ได้ตลอดทั้งชีวิต For children, elderly people, and people who are underweight, we will give them fruit for dinner as well as some kind of grain, maybe a slice or two of bread. สำหรับเด็กๆหรือบางคนที่จำเป็นต้องมีก็จะให้ผลไม้กับขนมปังหรือข้าวอะไรเล็กน้อย Today I want to talk to you about fasting. วันนี้อยากจะพูดถึงเรื่องการอดอาหาร You might think it doesn't apply to you, but actually it applies to everyone. บางทีคุณอาจคิดว่าเรื่องการอดอาหารไม่ใช่เรื่องที่สำคัญต่อฉันแต่มันสำคัญต่อเราทุกคน Because there are 4 types of fasting. เพราะว่าการอดอาหารมี4ประเภทด้วยกัน First, there's water fasting, มีการอดที่จะกินแต่น้ำอย่างเดียว where you only drink water all day long for a certain number of days. กินแต่น้ำทั้งวันกี่วันก็แล้วแต่ Nothing else. ไม่ได้กินอะไรนอกจากน้ำเปล่า The second type of fasting is a fruit fast. การอดประเภทที่2นั้นเป็นการอดอาหารธรรมดากินแต่ผลไม้อย่างเดียว Where you eat a small amount of fruit at each meal time and a different fruit per meal. กินผลไม้น้อยๆแล้วก็ในแต่ละมื้อนั้นจะไม่ผสมก็จะกินอย่างเดียวในแต่ละมื้อ And between the meals, the only thing that you put inside your mouth is ระห water. ว่างทุกมื้อนี้นอกจากผลไม้ที่เรากินนั้นก็กินแต่น้ำเปล่า The third type of fasting is we call it the porridge fast. การอดอาหารประเภทที่3นั้นเป็นการอดแบบที่จะกินข้าวต้มอย่างเดียว This is for people who have a problem with their digestive system, especially if they have stomach ulcers. อันนี้เป็นอาหารที่เหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะ For about at least 3 days, we'll put them on a porridge fast, giving them a small amount of white rice porridge. ก็จะให้กินแต่ข้าวต้มประมาณ3 วันแล้วก็ไม่มากด้วย And then in the evening, they'll take a charcoal and olive oil mixture. แล้วในตอนเย็นเขาจะกินน้ำมันมะกอกเทศที่ผสมกับ charcoal ทาน So in a paper cup, we put 2 tablespoons of olive oil and 1 teaspoon of charcoal powder and mix it. เขาจะเอาน้ำมันมะกอกเทศ2 ช้อนโต๊ะแล้วก็ทาน1 ช้อนโต๊ะมาผสมกัน And they take that mixture, and what it does is it coats their stomach, and throughout the night, the charcoal gets to stick in the places where it's having problems, and it works to heal. คือน้ำมันกับถ่านนั้นมันก็จะเคลือบท้องกระเพาะแล้วก็ถ่านนั้นก็จะเกาะกับที่ใดที่มีแผลในกระเพาะมันจะบำบัดของ
ของในระหว่าง There was one evangelist up in northern India, and he said that he had this problem of every time in the morning he wanted to brush his teeth, but he felt like vomiting. And so that indicated that he has a serious digestive problem. ก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเคยพบที่ทุกเช้าที่เขาตื่นขึ้นมาเขารู้สึกว่าอยากจะอาเจียนก็เป็นอาการที่บอกว่าเขามีปัญหากับกระเพาะที่ไม่ดีมาก The first night he took that mixture, and the very next morning he told us that he didn't feel like vomiting that morning for the first time. ผู้ชายคนนี้หลังจากที่ได้กินน้ำมันมะกอกเทศผสมกับทานนั้นเขาตื่นขึ้นมาในเช้าแรกต่อไปนั้นแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าต้องอาเจียน So after about 3 to 5 days of doing this purge fast together with this charcoal and olive oil mixture, people with stomach ulcers and digestive problems can experience healing. หลังจาก3-5 วันตามธรรมดาคนที่กินแต่ข้าวต้มแล้วก็น้ำมันมะกอกเทศผสมทานนั้นก็จะหายจากโรคกระเพาะ Does anybody have any stomach ulcer problems or serious digestive problems? มีบางคนที่นี่ไหมที่มีแผลในกระเพาะ Your sister? Okay, so you may know people, we've met many people in Thailand who have this problem. ก็มีหลายคนในประเทศไทยที่เป็นโรคกระเพาะ But in just 3 to 5 days, they can have healing. แต่ในเวลา 3-5 วันนี้เขาจะรับการรักษาให้ดีแล้วได้ So if you have any questions about specific cases, please come and talk to me after the session ถ้า tonight. อยากจะถามอะไรยังเจาะจงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็มาถามทีหลัง Okay, the fourth type of fasting is called the temperate fast. การอดประเภทที่ 4 นั้นเขาเรียกว่าการอดแบบ That's การ eating ประมาณตน That's eating smaller portions of the healthy food. อันนั้นหมายถึงการกินอาหารธรรมดาเพื่อสุขภาพนั้นในปริมาณที่น้อย So even though you're not doing any fasting right now, if you have reduced your food in half to what I told you to eat, like the normal portions of your food for breakfast, lunch, and dinner, then you may be experiencing the temperate fast. ๆสำหรับทุกคนที่ทำที่เขาแนะนำให้กินธรรมดาแต่ลดปริมาณลงครึ่งหนึ่งนั้นคุณกำลังจะปฏิบัติการอดประเภทที่ 4 อยู่แล้ว The purpose of fasting is twofold. เหตุผลที่เราอดอาหารก็มีสองเหตุผลด้วยกัน It is to allow your body to rest. 1. เป็นการให้ร่างกายพักผ่อน If you go and go to the gym and you take a dumbbell and you keep, exercising, lifting the weights, for 30 repetitions, you feel tired, right? ถ้าเราจะเข้ายิมแล้วก็จะเล่นเวทแล้วก็จะยกอะไรที่หนักๆประมาณ30 ครั้งก็จะรู้สึกเหนื่อยมาก But what if you would continue for 1 hour? แต่ถ้าเราบังคับตัวเองให้ยกตลอด1 ชั่วโมงให้หยุดให้พักจะเป็นยังไง Maybe you would not be able to move your arms after that. จะยกแขนมาขึ้น What if you continue to do that for 24 hours? แล้วถ้าเราบังคับให้กล้ามเนื้อนี้ทำงานตลอด24 ชั่วโมงไม่หยุดไม่พัก I don't know, you might get paralyzed. แต่เรามาพลึกหรือเปล่า But our stomachs are experiencing this kind of experience as we continue to eat and overeat and eat in between meals. คิดถึงกระเพาะอาหารของเรา ถ้าเราบังคับให้มันทำงานตลอดทั้งวันทั้งคืนเนื่องจากการกินเยอะแล้วก็กินระหว่างมื้อด้วยอันนี้มันอะไรจะเกิดขึ้น Our bodies are trying to work for us as, we are the master, the owner of the body. คือสมองก็สั่งให้อวัยวะต่างๆทำงาน But when you give it too much, too frequently, the body can't keep up. แต่ถ้าเราจะสั่งให้อวัยวะทำอะไรมากจนเกินไปมันจะทำไม่ได้มันจะทำไม่ทัน Then we start gaining extra weight and extra weight and extra weight because the body can't handle it. ทำให้กระเพาะอาหารพักผ่อนแล้วก็กินก็จะเพิ่มน้ำหนักแน่ But when we fast, we stop eating all the foods that we've been eating in the past.
ในการอดอาหารเราก็จะหยุดกินอาหารธรรมดาที่เราเคยกิน And our body has the time to rest, so it says, oh, I don't have to work so hard to digest the food that's coming in so frequently. เมื่อทำอย่างนั้นร่างกายก็ไม่ต้องทำงานเพื่อจะย่อยอาหารหนักเหมือนที่เคยท Let me clean house. ำแล้วเวลาว่างที่ไม่ได้ทำงานในการย่อยก็เป็นเวลาที่จะชำระภายใน And then now it has the time and energy to clean out the waste that's been built up in your body. แล้วนั่นเป็นเวลาและโอกาสที่เราให้ร่างกายขับพิษต่างๆออกไปที่สะสมไว้แล้วก็ So if you're overweight, if you have extra flesh, then you can do many days of fasting. ถ้าเรามีไขมันในตัวมากเราก็จะอดได้หลายวันสบาย Because the body will take the stored fat and it will burn it up and utilize it as energy. เพราะว่าร่างกายจะเผาผลาญไขมันที่เราสะสมไว้เป็นพลังงานตลอดหลายวัน So many people who are overweight, they can do the fasting, not feel tired, faint, weak at all. เพราะฉะนั้นคนที่มีน้ำหนักเกินปกตินั้นก็จะอดได้หลายวันแล้วก็ไม่รู้สึกเป็นอะไร Okay, so number one, fasting. ไม่มีแรงใช่ So number one, the fasting allows our body to rest. โอเคตัวเหตุผลแรกนั้นคือให้ร่างกายพักผ่อน Number two, it allows our bodies to be cleansed of all the accumulated waste and toxins. และเหตุผลที่สองนั้นคือการชำระล้างขับพิษแล้วก็สิ่งสกปรกออกจากร่างกายได้ Did I give you the example here about the sink? เค Was ย it the other place? Or did I do it here? เคยเล่าทำเปรียบเทียบเกี่ยวกับจานล้างมือที่นี่ไหมครับ Maybe not here, right? I did it at the place. Okay. This is a great illustration. ก็เป็นตัวเปรียบเทียบที่ใช้ได้นะครับ Okay, so in your kitchen sink, ในอ่างล้างจานในห้องครัวของเรานั้น after you do your cooking, there's a lot of slime that builds up on the sink, right? ก็มีไขมันแล้วก็สิ่งสกปรกที่เกาะไว้ที่อ่างล้างจานนะ You feel the slime, and so then you want to clean. You want to wipe and clean that sink every day. คือเราอยากจะล้างอ่างล้างจานนั้นทุกวันเอาไขมันนั้นหายไปทุกวัน But on the bottom of the sink, there's a pipe. But inside the pipe, it's hard to clean, right? So the slime builds up daily. แล้วก็ท่อระบายน้ำของอ่างล้างจานนั้น ทุกอย่างก็จะไหลลงที่นั่นแล้วก็มันจะค่อยๆตันที่นั่น And when it builds up and up and up and up, soon the pipe closes up completely, and the water cannot even go down at all. เมื่อไขมันแล้วก็เศษอาหารทุกอย่างสะสมไว้ที่นั่นน้ำจะไหลลงไม่ได้แล้ว This is the condition of many of our blood vessels. อันนี้เป็นสภาพของเส้นเลือดในร่างกายของเราหลายคน All the fat, oil, meat, sugar that we have eaten น้ำตาลและอื่นๆก็จะค่อยๆสะสมไว้ในเส้นเลือด has caused a buildup of fat and oil and deposits on the blood vessel walls. ก็ทำให้เรียกว่าอะไรผนังของเส้นเลือดนั้นแคบลง And the blood vessels become smaller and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  smaller in diameter. แคบลงจนพอรู้ Okay. So then the blood has a hard time passing through, and that causes high blood pressure. เลือดจะไหลผ่านกันไม่ได้แล้วมันจะทำให้มีอาการความดันโลหิตสูง And when you have diabetes and your sugar cannot be utilized by your cells, then the sugar flows in the blood, and the blood becomes very thick. คือเมื่อเซลล์ในร่างกายของเราก็อิ่มตัวเกินที่จะรับน้ำตาลเข้าไปอีกได้นั้นน้ำตาลนั้นก็จะอยู่ในเลือดในระดับที่สูงมันจะ All of this what I'm describing is bad blood. อันนี้เป็นสภาพของเลือดที่ไม่ดี
when you have bad blood, you have bad circulation. แล้วในเมื่อเลือดไม่ดีนั้นการไหลเวียนของเลือดนั้นจะไม่ดี And it is bad circulation that causes diseases. การไหลเวียนที่ไม่ดีนั้นก็เป็นเหตุให้เป็นโรคหลายอย่าง So it is very imperative that we eat the foods and live a lifestyle where we can create good blood. เพราะฉะนั้นมันสำคัญอย่างยิ่งที่เราจะกินอาหารที่ดีที่ทำให้เลือดของเราดี Okay, so fasting. เพราะฉะนั้นเรื่องการอดอาหาร You're stopping the eating of all the bad foods of the past. คือเราหยุดการกินอาหารที่ไม่ดีทั้งหมด You're starting afresh. ต่อเริ่มต้นใหม่ You're drinking a lot of water. กินน้ำเยอะ You're exercising. ๆออกกำลังทุกวัน And this is causing all the waste to be expelled from your body. มันเป็นการขับพิษออกจากร่างกาย You're sleeping early so that you are having that right time where your body can heal yourself. เข้านอนแต่หัวค่ำเพื่อจะให้โอกาสร่างกายได้ชำระล้างระหว่างการนอน And simply by experiencing a few days of fasting, your blood sugar, your blood pressure can become normal. เนื่องจากการอดอาหารแค่ 3-5 วันนี้ก็จะเห็นน้ำตาลในเลือดลดลงดี The pains that you've had in your back, in your neck, in your different parts of your body, they can disappear in just a few days. ความเจ็บปวดที่มีอยู่ในร่างกายในหลายจุดนั้นก็จะเริ่มที่จะหายไปด้วย There was one lady in India, she was a Catholic believer, and her husband was a Hindu believer. เคยมีผู้หญิงที่เป็นคาทอลิกที่ประเทศอินเดียแล้วก็สามีเป็นฮินดู After 3 days of fruit fasting, she gave this testimony. ผู้หญิงคาทอลิกนี้เล่าคำพยานหลังจากที่ได้อดอาหาร 3 วัน She said for years she had problems moving her neck properly. ว่าหลายปีมานี้ฉันก็เจ็บทั้งที่จะหันหน้าซ้ายขวา In fact, when she would sleep, she could only sleep on one side. She could not move on her back or the other side. แล้วเจ็บถึงขนาดที่เขาจะนอนข้างเดียวเขาจะนอนง่ายหรือนอนท่าอื่นไม่ได้มีแค่ท่าเดียวที่เขานอนได้ After 3 days of fasting, she said she's able to flop around in her sleep. She was so happy. เขาตื่นเต้นมากที่หลังจากที่ได้อดอาหาร 3 วันเขาจะนอนท่าไหนก็ได้แล้วก็ไม่เจ็บ And she said she had to leave actually the next day. And she said, I am so excited. I have not had the freedom to sleep the way that I wanted for years and years. I'm going to go back to my colleagues and tell all of them about this program. แล้วเขาต้องกลับบ้านในวันที่ 4 แต่เขาก็กลับด้วยความตื่นเต้นว่าเขาจะนอนได้ปกติแล้วเขาบอกว่าจะไปเล่าให้เพื่อนๆของเขาฟังเกี่ยวกับโปรแกรมของเขา But if you continue to follow the healthy lifestyle, you can continue to enjoy the benefits of healing. But if you go back to your old lifestyle, guess what? Your blood sugar, your blood pressure are going to go back up. หรือถ้าเรากลับบ้านจากศูนย์หรือจากสัมมนานี้ที่เราปฏิบัติยังไงแล้วก็รับผลดียังไง ถ้าเรากลับไปแล้วก็กินอย่างที่เราเคยกินก่อนอาการเก่าๆนั้นก็จะกลับมาครบ I told you that the benefits of fasting are being researched and explained in many different medical circles and by other people. คือเรื่องการอดอาหารเป็นเรื่องที่หลายคนกำลังทำการวิจัยอยู่เรื่อยๆคนที่เป็นหมอหรือที่ทำงานเกี่ยวกับสุขภาพกำลังศึกษาเรื่องนี้มากขึ้นทุกปี Would you like to try it? แล้วเราพร้อมที่จะลองไหม Would you like to experience that cleansing? อยากจะประสบกับการชำระล้างร่างกายแบบนี้ไหม Many people talk about detox. หลายคนชอบที่จะพูดถึง detox This is detox. นี่แหละคือการ detox แท้ But it's a very simple way to do แต่ detox. เป็นวิธีที่ง่าย You don't have to have a juicer and make juices to do detox. ๆคือไม่จำเป็นต้องมีเครื่องปั่นหรือเครื่องสกัดอะไรจากอะไรแบบยุ่งยาก The cheapest way is to do water fasting.
คือวิธีดีท็อกที่ง่ายที่สุดคือกินแต่น้ And in fact, if you do water fasting, you can lose 1 kilo per day. ำถ้าเราจะเดี๋ยวถ้าเรากินแต่น้ำเปล่าก็จะลดน้ำหนัก1 กิโลต่อ1 วันได้ If you do fruit fasting, you can lose half a kilo per day. แล้วถ้าเรากินผลไม้อย่างเดียวก็จะลดน้ำหนักประมาณ0.5 กิโลต่อ1 วัน And even though you're not fasting, but you're following the health principles, like Bruce and Dorothy told me, oh, I lost 1 kilo in the last few days and I didn't really do anything. หรือถ้าจะปฏิบัติอื่นๆไม่ต้องอดอาหารแต่ก็นำอาการอื่นๆเกี่ยวกับการนอนกับการออกกำลังการกินน้ำอะไรแบบที่เขาแนะนำนั้นก็จะเจอกันเหมือนกับอาจารย์บรูซกับดอร์ตี้บอกว่าฉันก็ลดน้ำหนักแล้ว So I want to explain how to do fruit fasting. ก็เลยจะอธิบายวิธีที่จะทำการอดอาหารแบบกินแต่ผลไม้อย่างเดียว Okay, first of all, you already know how to drink water and when to drink water and sleep and exercise. Okay, so that's a basic foundation. ทุกคนก็ปฏิบัติอันนี้เป็นพื้นฐานนะการกินน้ำการนอนอะไรที่อธิบายแล้ว Now, for breakfast, you're going to eat one kind of fruit. แต่พูดถึงอาหารเช้าจะกินอะไรเขาจะกินผลไม้อย่างเดียว And this is not a fruit meal like, oh, give me as much fruit as I can eat so my stomach feels full. นี่ไม่ใช่ฟรุตไม่ใช่บุฟเฟ่ต์ผลไม้ที่เราจะกินจนท้องจุกด้วยผลไม้ Okay, remember, we're fasting. เป็นการอด So it's a small amount. เป็น Like, ปริมาณเล็กน้ for อย example, if it's bananas, like the big long bananas, maybe 2 bananas. โอเคถ้าเป็นกล้วยหอมก็กินแค่2 ลูก Choose small apples or 1 big apple. กินแอปเปิ้ลเล็กๆ2 ลูกหรือก็ลูกใหญ่ลูกเดียว If it's like, you know, those big guavas, maybe 1 big guava. ถ้าเป็นฝรั่งก็เอา1 ลูกก็พอ If it's papaya, มะละกอ you know, like if you have a bowl, a bowl full. 1 จานก็พอ So this is 1 ถ้วยชาม So this is fasting, but with the fruit, it gives you just enough energy to be able to listen to the lectures, to be able to do the light work that you may need to do during the day. ถ้ากินผลไม้ก็จะมีกำลังพอที่จะนั่งฟังสัมมนาหรือก็ทำงานปกติที่เราต้องทำ Okay, if you're a normal weight, like average BMI, you can easily do 3 days of fruit fasting. ถ้ารูปร่างกายของเราเป็นปานกลาง BMI body mass index เป็นปกติปานกลางนี้เราจะอดได้ประมาณ3 วันเต็ม But if you are overweight, you can do 4 days, 5 days, 7 days, 10 days, 15 days of fruit fasting. แล้วแต่เราอ้วนแค่ไหนเราบางคนก็จะทน5 วัน10 วัน15 วันได้ There was one lady, she was a teacher and she had a stroke. And so Mrs. Choi recommended that and she was very overweight. She recommended that she do 15 days of water fasting and then 15 days of fruit fasting. มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยอ้วนมากแล้วก็แมมชอยได้สั่งให้เขากินแต่น้ำประมาณ 15 and 15. water And then 15 fruit. กินแต่น้ำอย่างเดียว15 วันเต็มแล้วก็หลังจากนั้นอีก15 วันกินผลไม้อย่างเดียว The stroke had caused her to become paralyzed. She couldn't even get up to go to the bathroom or to eat. คือปัญหาของเธอคือเส้นเลือดแตกในสมองแล้วก็เขาจะช่วยตัวเองไม่ได้แม้แต่จะลุกไปห้องน้ำก็ทำไม่ได้ She couldn't walk and she couldn't even talk properly. เดินไม่ได้พูดก็ไม่ได้ But after a few days of starting the water fast, she was able to start walking. ว่าหลังจากกินแต่น้ำประมาณ 2-3 วันผู้หญิงคนนั้นเริ่มที่จะเดินได้ A few days after that, she was able to even walk up the stairs slowly. 2-3 วันต่อมาเขาก็ขึ้นบันไดได้ช้า She was determined to live. ๆเขาตั้งใจที่จะรอด And with the support of her family members, she was able to do
15 days of water fasting and 15 days of fruit fasting. ด้วยมีญาติพี่น้องที่คอยให้กำลังใจเขาก็อดกินแต่น้ำกินแต่ผลไม้15 วันกับ15 วัน People who are underweight, we don't want them to lose weight, and so we might have them do 1 day or 2 days of fruit fasting. Underweight. คนที่มีน้ำหนักธรรมดาที่ไม่ถึงเกณฑ์ที่ผอมมากเราก็ไม่อยากให้เขาอดนานก็อาจจะให้เขาอดสักวัน And typically children, and very old people, we tell them not to do fruit fasting. ตามธรรมดาเด็กๆที่ยังโตไม่เต็มที่เราจะไม่บังคับให้กินแต่ผลไม้ But there are some instances when they are very overweight and then they need to do it. แต่ว่ามีเด็กบางคนที่อ้วนมากซึ่งเราจะให้เขาอดเต็มที่เหมือนกัน But fasting is something that should never be forced on anyone. It has to be of their own desire, free will. การอดอาหารไม่ใช่เรื่องที่เราจะบังคับให้คนอื่นทำเขาต้องสมัครใจเขาต้องพร้อมที่จะทำเอง And people who have diabetes should not do water fasting because they could become hypoglycemic. So diabetics can only do fruit fasting. ขอย้ำว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานไม่ควรจะอดแบบกินแต่น้ำเปล่าอย่างเดียวเขาควรจะกินผลไม้ At the last seminar that we had in Chiang Mai, there was a man who came who was diagnosed with colon cancer, and it seemed very serious, like he was probably in the final stage. ก่อนที่จัดเซมินาร์ The Maker Heals ที่เชียงใหม่ปีที่แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นโรคมะเร็งในลำไส้ใหญ่แล้วก็ดูเหมือนจะเป็นขั้นสุดท้าย This man, he was very thin, but because of the severity of his colon cancer, Mrs. Choi had to do, I think, 3 days of water fasting and 3 days of fruit fasting. 3 days of water and 3 days of fruit fasting. คือในเมื่อมะเร็งของเขาถึงขั้นที่หนักที่สุดแล้วแมมชอยก็ให้เขากินแต่น้ำเปล่า3 วันแล้วก็กินผลไม้3 วันถึงแม้ตัวเขาเป็นคนผอมอยู่แล้ว Because when you are not feeding your body the foods that cause the cancer to grow, as you are fasting, it causes the cancer to shrink. คือการอดอาหารจะทำให้เนื่องจากว่าไม่ได้กินอาหารที่ทำให้มะเร็งเจริญนั้นการอดอาหารจะทำให้มันลดลงแล้วก็เล็กลง Okay, so the fruit, you have one kind of fruit for breakfast, only one kind, and then for lunch you eat a different kind of fruit. The dinner, another different kind of fruit. so มันง่ายๆนะครับคือช่วงเช้ากินผลไม้อย่างเดียวตอนเที่ยงกินผลไม้อีกอย่างหนึ่งอีกแบบหนึ่งแล้วก็ตอนเย็นอีกประเภทหนึ่งอีกชนิดหนึ่งครับ And if you need to, you can repeat a fruit 24 hours later. ก็ถ้าจำเป็นต้องซ้ำผลไม้ชนิดเดียวกันขอให้24 ชั่วโมงต่อมาคอยกินชนิดเดียวกัน Okay? Now, in the second or third day of the fruit fast, you may experience something called the recuperative response, which tells you that you're healing. หลังจากได้อดอาหารกินแต่ผลไม้2 วัน 2-3 วันคุณอาจจะเริ่มมีอาการที่เขาเรียกว่าอาการแบบกำลังหาย So especially those of you who are fruit fasting now, there's a few who have started fruit fasting, you need to understand this very carefully. สำหรับคนที่เริ่มที่จะปฏิบัติการอดอาหารกินแต่ผลไม้อย่างเดียวก็ต้องเข้าใจเรื่องนี้เดี๋ยวนี้ As your body is working to recover, ในเมื่อร่างกายกำลังเริ่มที่จะซ่อมแซม you may feel more pain in the areas that you've had problems before it gets better. คุณอาจจะรู้สึกเจ็บหรือรู้สึกแย่ลงในจุดนั้นที่คุณเคยมีปัญหามันอาจจะรู้สึกแย่ลงก่อนที่มันจะรู้สึกดีขึ้น In the past, if you had problems with headaches or เช่นถ้าเค backaches, ยปวดหัวหรือปวดหลัง on the second and third day especially, it's going to become worse before it gets better. ในวันที่2 หรือ 3มันก็จะรู้สึกแย่ลงก่อนที่มันจะรู้สึกดีขึ้นเรียนตัวเองนะ Some people who have had digestive problems, you might have diarrhea, you may vomit, but that's normal.
Your body's getting rid of the waste. คือคนที่เป็นโรคกระเพาะหรือมีความผิดปกติเกี่ยวกับการย่อยอาหารนี้คุณอาจจะมีอาการท้องร่วงก็ได้ หรือก็อยากจะอาเจียนก็ได้ เป็นเรื่องธรรมดาที่ร่างกายเริ่มที่จะขับสิ่งของเสียออก In Chiang Mai, there was one young man. He had told me that he had problems with headaches in the past, and sure enough, as he fruit fasted, his head hurt so bad it was like a migraine headache. คือเคยมีชายคนหนึ่งที่มีปัญหากับปวดหัวประจำแล้วก็เมื่อเขาเริ่มที่จะกินแต่ผลไม้อาการปวดหัวของเขาก็หนักมากเกือบจะเป็นแทบไมเกรน He said that typically when he had this kind of migraine pain before, it would take him at least 4 or 5 days for it to go away. แล้วเขาบอกว่าเป็นไมเกรนแบบที่เขาเคยเป็นเมื่อเป็นแล้วมันก็จะใช้เวลาถึง4 วันก็จะหายปวด But he was so amazed that after just one day, he was able to get well. แต่ว่าครั้งนี้ที่เขากินแต่ผลไม้พอเป็นไมเกรนแล้วมันอยู่ได้แค่วันเดียวก็หาย He said, wow, this is the power of natural healing. เขาก็ประหลาดใจกับพลังของการหายทางธรรมชาติ When you finish your fasting, what's even more important than fasting is the recovery meals afterwards. หลังจากที่ได้อดอาหารเสร็จแล้ว3 วันนั้นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าการอดอาหารนั้นเป็นวิธีที่เราจะกินต่อไป After your body has been doing the fasting, you need to increase the amount of food little by little so that your digestion doesn't have any problems. คือเมื่อเราอดอาหารนานแล้วเราเริ่มที่จะกินอาหารปกตินั้นเราต้องค่อยๆเพิ่มปริมาณไม่ใช่เพิ่มแบบกินที่ปริมาณธรรมดาทีเดียวมันจะทำให้มีปัญหาในการย่อยอาหารทันที When you do your recovery meals, your appetite kicks in very strong, so sometimes it's difficult to control. คือหลังจากที่อดอาหารเสร็จนั้นความอยากกินนั้นมันก็จะแรงมากแล้วก็เราต้องควบคุมตัวเอง Once Mrs. Choi's daughter, she had gained weight, so she wanted to lose 10 kilos, so she decided to do 10 days of water fasting. ครั้งหนึ่งลูกสาวของแมมชอยอยากจะลดน้ำหนัก10 กิโลกรัมเขาก็เลยกำหนด10 วันที่จะกินแต่น้ำเปล่า She lost all the weight, but 10 she กิโลก็ was หายไปอย่างที่เขาหวัง the head cook at the Bethel Sanitarium, and so she had to taste the food. เขาเป็นแม่ครัวที่ศูนย์อาหารของเบเธลแล้วก็ในการทำอาหารเขาต้องลองชิมทุกอย่างที่เขาทำเพื่อคนอื่น For each day of the water fast or the fruit fast, you have one corresponding day of the recovery meals. So for 10 days of water fasting, she 10 days of the recovery meals. เขาบอกว่าเราจะกินแต่น้ำกี่วันก็แล้วแต่หลังจากที่เราเลิกที่จะกินแต่น้ำอย่างเดียวเราต้องนับวันที่เราเคยอดแล้วก็เราต้องระวังการกินจำนวนเท่ากันเข้าใจไหมเขาเรียกว่า recovery meal กินอาหารปกติ ครับใน เริ่มกินอาหารปกติ มันก็กินน้ำกี่วันก็ กิน กิน น้ำ น้ำ กี่ เท่า วัน นั้น ใช่เพราะ you're only supposed to eat fruit during those recovery meals is that it? No, they're increasing small amounts. Okay so ถ้าเราอดอาหาร10 วันเราต้องใช้เวลาอีก10 วันในการค่อยๆเพิ่มอาหารจนถึงปริมาณปกติ But she was tasting the food and she couldn't control her appetite. And in those 10 days when she's supposed to be doing the recovery meals, she gained 13 kilos. so ลูกสาวของแมมชอยก็ลด10 กิโลแต่ควบคุมตัวเองไม่ได้ในตอน recover เขาก็เลยกินแล้วก็เพิ่มจากที่เขาลด10ก็ขึ้นอีก10แต่ว่าฉันอดอาหารทุกวันสะบาโตไม่กินอาหารเช้ากับเที่ยง But then the sun goes down on Sabbath and then they eat the big meal. แต่เมื่อดวงอาทิตย์ตกก็จะกินอาหารเย็นใหญ่มาก
that destroys any benefits. ซึ่งเป็นการลบล้างและทำลายอาการหรือผลที่ดีจาก2 มื้อที่เขาอดไว้ And so this man, he fasted for 7 days, and on the way home, he realized that there was a very famous chicken porridge restaurant on the way. หลังจากผู้ชายที่เกาหลีนั้นอดอาหาร7 วันเสร็จแล้วเขาจะขับรถกลับไปแล้วก็ทานร้านอาหารที่เสิร์ฟเนื้อไก่ที่อร่อย And he got a big bowl of the chicken porridge and ate it. And สั่งอาหารเป็นอะไรข้าวต้มกับไก่อะไรใหญ่ๆแล้วก็กิน of course, meat is very hard to digest, so it was probably hard on his stomach. คือแน่นอนเนื้อสัตว์ก็ยากที่จะย่อยอยู่แล้วมันยากต่อกระเพาะ And perhaps he had digestive problems before because when he went home that night, he actually died. แล้วเขาอาจจะมีอาการการย่อยอาหารด้วยความยากลำบากอยู่แล้ว ในคืนวันนั้นหลังจากที่เขากินเนื้อไก่กับอะไรที่เขาสั่งไว้นั้นเขาก็ตายเขาเสียชีวิต His body could not recover from that shock. เพราะมันช็อกมันจะรับไม่ได้ทันทีแบบนั้น So when I teach people about water fasting, food fasting, I make sure that they understand how important it is to do recovery meals properly. พยายามที่จะสอนอย่างชัดเจนให้ทุกคนเข้าใจว่าจะอดกี่วันก็แล้วแต่ต้องใช้จำนวนวันเท่ากันในการค่อยๆเพิ่มปริมาณปกติ Yesterday, I told you that the things that we can see physically on this earth teach us spiritual lessons, things that we cannot see. ให้เราจำไว้ว่าเมื่อวานฉันได้อธิบายว่าสิ่งที่เราจับต้องในโลกนี้ก็จะเป็นอุทาหรณ์สอนใจถึงเรื่องที่เรามองไม่เห็นเช่นเรื่องไฟจิตวิญญาณ When you experience this physical fasting, and I hope that you do, when we have a full seminar, I really hope you can experience it. ก็หวังว่าทุกคนจะได้ร่วมในสัมมนาที่แบบเต็มบริบูรณ์ในวันข้างหน้า When we do the physical fasting, together we do spiritual fasting. แต่ในเมื่อเราจะอดอาหารฝ่ายร่างกายนี้เราก็จะมีการอดแบบฝ่ายจิตวิญญาณด้วย Just like we stop eating all the foods of the past, stop doing all the practices in the past that were unhealthy. ในเมื่อเราจะอดหรือก็หยุดการกินอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพของเราฉันใด Spiritual fasting is stopping our own thinking, stopping our own ways, stopping the making of our own plans. การอดอาหารฝ่ายจิตวิญญาณนั้นหมายถึงการหยุดการคิดไม่ดีของเราการหยุดการทำอะไรตามใจตัวเองที่เราเคยทำมาแบบนี้ Physically, we start new. Spiritually, we start new. เราเริ่มต้นใหม่ในฝ่ายร่างกายเราก็เริ่มต้นใหม่ในฝ่ายจิตวิญญาณด้วย Spiritually, we call this repentance. ในการเริ่มต้นในฝ่ายจิตวิญญาณนี้เรามีคำหนึ่งคือการปรับใจ You know, Jesus fasted for 40 days when he was on this earth. เมื่อพระเยซูอยู่บนโลกนี้พระองค์เคยอดอาหาร40 วัน That's almost 6 weeks. เกือบ6 อาทิตย์เต็ม Did you ever ask why Jesus had to fast for such a long time? เคยสงสัยไหมว่าทำไมพระเยซูจำเป็นต้องอดอาหารนานถึงขนาดนั้น Ellen White tells us that Jesus knew the extent of the sinfulness of appetite on the human race. นาง L.G. White เคยเขียนว่าพระเยซูตระหนักว่าพลังของความอยากกินของมนุษย์นี้มันแรงมาก She says that appetite would become man's idol. พระองค์ทรงรู้ว่าความอยากกินอาหารนี้ก็เป็นเหมือนกับเทพเจ้าของเรา And would get in the way of people's salvation. แล้วก็จะเป็นสิ่งที่จะปิดบังหรือขวางทางแห่งความรอดของมนุษย์เรา Whoa, I'm not an idol worshiper. แต่หลายคนอาจจะบอกว่าแต่ฉันต่างหากฉัน
ฉันไม่ได้กราบรูปเคารพต่างๆฉันไม่มีเทพเจ้าอื่น But who doesn't struggle with appetite? ๆแต่ใครไม่มีปัญหาในการปฏิเสธความอยากของตน There was one lady who came to India. ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่มาร่วมสัมมนาของเรา She ที่ was อินเดีย 100 kilos. มีน้ำหนักประมาณ100 กิโลกรัม It was uncomfortable for her to sit on the chair, so she had a mat on and she laid on the floor and listened to the ผู้ห lectures. ญิงคนนั้นไม่สามารถที่จะนั่งฟังเพราะมันปวดมันเจ็บเขาก็เลยต้องนอนฟังบนเสื่อ When she heard this lecture about appetite being man's idol, she said she started repenting in her heart. ในเมื่อเขาได้ยินเรื่องว่าความอยากของมนุษย์เรานี้เป็นเหมือนเทพเจ้าหรือรูปเคารพที่เราบูชาในใจของเรา She เขา said ก็เริ่มที่จะปรับใจแล้วก็สารภาพกับพระเจ้าทันที she said that she thought she was a good Christian, but she didn't know that she had any idols, but she realized that she had the idol of appetite. ผู้หญิงคนนั้นเคยชมตัวเองว่าฉันปลอดรูปเคารพทุกรูปแบบแต่เมื่อเขาตระหนักว่าอาหารนี่แหละคือรูปเคารพของฉัน With tears, she repented and she told God, God, if you allow me to continue to live, I will serve you and follow you for the rest of my life. เขาก็ร้องไห้สารภาพต่อพระเจ้าบอกว่าถ้าพระองค์จะไว้ชีวิตของเขาจะกลับใจแล้วก็จะปฏิบัติมาและรับใช้พระองค์ตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ My friends, it is time for us to start anew. เพื่อนที่รักนี่แหละคือเวลาที่เราควรจะเริ่มต้นใหม่ Do you want to experience both the physical fast and the spiritual fast? เราพร้อมไหมที่จะเริ่มต้นใหม่ทั้งฝ่ายกายและฝ่ายจิตวิญญาณ Then we need to stop all of our old practices and give our lives completely to นั่น Jesus. จะหมายความว่าการหยุดวิถีไม่ดีเดิมๆนั้น แล้วก็มอบกายและใจให้กับพระเยซู Let's start anew and follow His คือ ways. เริ่มต้นใหม่แล้วก็เริ่มที่จะปฏิบัติตามที่พระองค์ทางที่พระองค์ทรงชี้แนะ He's going to give you the blessings here on this earth, but more important than that, He's going to give you eternal life. เราคงจะรับพระพรมากในโลกนี้แน่แต่ที่สำคัญมากยิ่งกว่านั้นคือเราจะรับพระพรตลอดช่วงชีวิตนี้เราด้วย Let's pray as we end. ขอให้เราอธิษฐานด้วยกันและจะจบประชุมของเราในคืนวันนี้ Dear Heavenly Father, พระบิดาที่รัก we have lived so wrongly. เราเคยดำเนินชีวิตผิดวิธีนานมาแล้ว We have broken health laws, moral laws, natural laws. เราละเมิดกฎสุขภาพ เราละเมิดกฎจิตวิญญาณ เราละเมิดกฎธรรมชาติเรื่อย But we are so thankful that Jesus has won the victory and can give us the victory. ๆแต่เราขอบพระคุณพระองค์มากที่พระเยซูทรงชนะความบาปและความอยากแล้วพระองค์พร้อมที่จะประทานชัยชนะมาให้เราด้วย Oh Lord, please help each one of us to experience the benefits of physical and spiritual ข fasting. อพระองค์ทรงช่วยให้ทุกคนในห้องนี้ได้ประสบกับชัยชนะฝ่ายกายและฝ่ายจิตวิญญาณด้วย Transform our lives as we give our lives completely to you. ขอพระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราในเมื่อเรามอบชีวิตนี้ให้กับพระองค์ In Jesus' name we pray. เราทูลขอในพระนามของพระเยซู Thank you, Joy.